กันแล้วนะชนกันสโลว์คนไหนโต
สังอีโปงลิงมันโลตกตะเวกตักโบกแกโบกันหัวโบตรงโบตรงโบเสียงประมือให้ตัวเองนังๆเลยครับขอบคุณพี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกท่านกันและกันครับผมกับช่วงนี้กับช่วงที่2ของทีมงานเสื้อที่สารตัวจาก